เดินมาสร้างไว้แบบเราที่องค์มุนีศาสดาดับสิ้นสังขารเสด็จเข้าสู่นิพพานประมาณได้8 ปี ปรากฏมีในตำนานว่ามีผู้เชี่ยวชาญที่น่าสมศิษย์พระองค์นำว่าการสถาผู้ไม่ละจากทุดงค์ท่านนั้นมีประสงค์ให้พระธาตุรุ่งเรืองนานจึงนำเอาพระธาตุของพระศาสดาจารย์พร้อมทั้งผู้เชี่ยวชาญอรหันต์500 องค์เหาะมาทางอากาศงามวิลาศดุจดังหงส์มาถึงก็รีบลงสู่ภาคพื้นดังใจจงจึงได้ไปปรึกษาชวนพระยาพระองค์เมื่อได้พูดตกลงแล้วก็เริ่มก่ออุโมงค์เสร็จแล้วจึงนำเอาธาตุหัวอกพระพุทธองค์ใส่ไว้ในอุโมงค์แล้วปิดไว้แต่นั้นมาครั้งนั้นนค
ยรวยก่อป่วยยังใส่ลายมันสิแหลกอยู่จังใดไผว่าธาตุพนมเศร้าอย่าฝ่าว่าเสียงปีผ่าเสียงโป่งล่างหาวอยู่จนมันสิเศร้าบอนจังใดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย